มื่อเราเดินทางไปตามสถานที่สำคัญทั่วโลกในบางครั้งเราจะพบกับแลนด์มาร์คที่เป็นมากกว่าแค่อาคารหรือสถานที่ทางประวัติศาสตร์ทั่วไปสถานที่เหล่านี้เป็นจุดเปลี่ยนที่กำหนดเส้นทางของมนุษยชาติและเป็นพยานของเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจ7แลนด์มาร์คที่ไม่เพียงแต่ปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสงครามที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติติดตามได้ใน7แลนด์มาร์คที่เคยเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามสำคัญกันครับ 1. ชายหาดโอมาฮานอร์มังดีเมื่อพูดถึงจุดเปลี่ยนของสงครามโลกครั้งที่2ชายหาดโอมาฮาในฝรั่งเศสนั้นถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดในวันที่6มิถุนายนปี1944หรือที่เรียกว่าดีเดย์เป็นวันที่กองทัพพันธมิตรจำนวนกว่า 156,000 คนข้ามช่องแคบอังกฤษเพื่อเข้าโจมตีชายฝั่งนอร์มังดีการยกพลขึ้นบกครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการดำเนินการทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการเอาชนะนาซีเยอรมนีแต่ความสำเร็จที่โอมาฮาบีชแลกมาด้วยราคาที่ต้องจ่ายจากทหารอเมริกันประมาณ 34,000 คนที่ขึ้นบกมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมากกว่า 2,400 คนแต่ชัยชนะนี้เปิดแนวรบตะวันตกขึ้นอย่างถาวรทำให้เยอรมนีต้องสู้รบใน2แนวรบพร้อมกันวันนี้ชายหาดโอมาฮาได้กลายเป็นสถานที่ระลึกถึงการเสียสละของทหารผู้กล้าสุสานทหารอเมริกันที่ตั้งอยู่เหนือชายหาดเป็นที่พักผ่อนสุดท้ายของทหารกว่า 9,389 คนเป็นสุสานทหารซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่วันที่6มิถุนายนปี1944จนถึงสิ้นสุดการรบในนอร์มังดีและในยุโรปนับเป็นการเสียสละเพื่อเสรีภาพที่ยิ่งใหญ่และแสดงถึงความสำคัญของการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามแต่ยังกำหนดโฉมหน้าของยุโรปในปัจจุบันอีกด้วย 2. กำแพงเบอร์ลินกำแพงเบอร์ลินไม่เพียงแต่เป็นสิ่งก่อสร้างที่แบ่งแยกเมืองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็นที่แบ่งแยกโลกออกเป็น2ขั้วมาเป็นเวลา28ปีการสร้างกำแพงในปี1961เป็นการยืนยันการแบ่งแยกระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกขณะที่การล่มสลายของกำแพงเมื่อวันที่9พฤศจิกายนปี1989ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปสมัยใหม่เช็คพอยต์ชาลีที่เป็นด่านตรวจคนเดินทางที่มีชื่อเสียงที่สุดของกำแพงเบอร์ลินได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเผชิญหน้ากันระหว่างมหาอำนาจ2ขั้วในเดือนตุลาคมปี1961รถถังอเมริกันและโซเวียตได้เผชิญหน้ากันที่นี่เป็นเวลา16ชั่วโมงเป็นช่วงเวลาที่โลกกลัวว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ประตูบรานเดนเบิร์กซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะกลับกลายเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้เป็นเวลาเกือบ30ปีเนื่องจากอยู่ในเขตต้องห้ามของกำแพงการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินส่งผลกระทบไปทั่วโลกนำไปสู่การรวมชาติเยอรมนีในปี1990และเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี1991รวมไปถึงการสิ้นสุดของสงครามเย็นวันนี้เศษชิ้นส่วนของกำแพงที่เหลืออยู่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการรวมชาติและสันติภาพแสดงให้เห็นว่าแม้กำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานพลังของประชาชนที่ปรารถนาเสรีภาพได้ 3. สตาลินกราดการรบที่สตาลินกราดตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมปี1942ถึง2กุมภาพันธ์ปี1943ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในสงครามโลกครั้งที่2การรบครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรบในเมืองที่เลือดเย็นที่สุดแต่ยังเป็นจุดที่กองทัพเยอรมนีต้องหยุดการรุกคืบไปสู่ภาคตะวันออกเป็นครั้งแรกความสำคัญของสตาลินกราดอยู่ที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสำคัญและเป็นจุดขนส่งที่สำคัญบนแม่น้ำโวลกาการครองเมืองนี้จะทำให้เยอรมนีสามารถควบคุมเส้นทางขนส่งไปยังภาคใต้ของโซเวียตและเป็นจุดยึดโยงในการรุกคืบเข้าไปยังแหล่งน้ำมันในเขตคอเคซัสนอกจากนี้การยึดเมืองที่มีชื่อเรียกตามสตาลินยังมีความหมายด้านการโฆษณาชวนเชื่อที่สำคัญสำหรับฮิตเลอร์บ้านปัฟลอฟซึ่งเป็นอาคารที่อยู่อาศัยธรรมดาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่ดุเดือดทหารโซเวียตเพียงไม่กี่สิบคนภายใต้การนำของยาคอฟ ปัฟลอฟได้ป้องกันอาคารแห่งนี้จากการโจมตีของเยอรมนีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา2เดือนการต่อสู้ที่นี่ดุเดือดจนมีการกล่าวว่าเยอรมนีสูญเสียทหารในการโจมตีบ้านปัฟลอฟมากกว่าที่สูญเสียในการยึดปารีสวันนี้อนุสาวรีย์มาเธอร์แลนด์คอลส์สูง85เมตรเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่สตาลินกราดเมืองที่ปัจจุบันมีชื่อว่าวอลโกกราดได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละและความกล้าหาญของประชาชนรัสเซียชัยชนะที่นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามในยุโรป
และเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการต่อสู้แบบไม่ย่อท้อจนได้รับชัยชนะ 4. Pearl Harbor การโจมตี Pearl Harbor เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1941 ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นการโจมตีที่ทำให้อเมริกันเสียชีวิต 2,403 คนและเป็นเหตุการณ์ที่ดึงสหรัฐอเมริกาออกจากนโยบายแยกตัวและเข้าร่วมสงครามก่อนหน้าการโจมตี Pearl Harbor สหรัฐอเมริกามีนโยบายไม่แทรกแซงในสงครามยุโรปแม้ว่าจะให้การสนับสนุนแก่อังกฤษและพันธมิตรในรูปแบบของเสบียงและอาวุธแต่ไม่ได้ส่งกำลังรบเข้าร่วมจริงการโจมตีของญี่ปุ่นทำให้ความคิดเห็นของชาวอเมริกันเปลี่ยนไปในทันทีจากความเฉยเมยเป็นความโกรธแค้นและความต้องการแก้แค้นอนุสาวรีย์ USS Arizona ที่สร้างขึ้นเหนือซากเรือรบที่จมลงในวันนั้นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำและการเสียสละการโจมตี Pearl Harbor ได้นำสหรัฐเข้าสู่สงครามในแปซิฟิกและเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เยอรมนีประกาศสงครามกับสหรัฐทำให้สงครามแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างแท้จริงการโจมตี Pearl Harbor ยังนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีการสงครามใหม่ๆรวมไปถึงการเร่งพัฒนาโครงการแมนฮัตตันที่นำไปสู่การสร้างอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งแน่นอนว่าจนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์ Pearl Harbor ที่ส่งต่อไปยังการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นนั้นย่อมเป็นเครื่องเตือนใจว่าเหตุการณ์เพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของประวัติศาสตร์โลกได้อย่างไร 5. แอลาโมในซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสเป็นสถานที่ที่เล็กแต่มีความหมายมหาศาลในประวัติศาสตร์อเมริกันการต่อสู้ที่นี่ตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคม ปี 1836 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการปฏิวัติเท็กซัสภารกิจของแอลาโมไม่ได้อยู่ที่การชนะแต่อยู่ที่การสร้างแรงบันดาลใจผู้พิทักษ์ทั้ง 189 คนภายใต้การนำของวิลเลียมทราวิสเจมส์โบวีและเดวิดคร็อกเก็ตรู้ดีว่าพวกเขานั้นไม่มีทางชนะกองทัพเม็กซิกันจำนวน 3,000 ถึง 6,000 คนภายใต้การนำของนายพลซานตาแอนนาแต่ว่าการต่อสู้ของพวกเขาได้ชะลอเวลาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเท็กซัสจดหมายที่ทาริสเขียนขอความช่วยเหลือได้กลายเป็นหนึ่งในเอกสารที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันข้าจะไม่ยอมแพ้หรือถอยหลังเลยข้าขอร้องท่านในนามของเสรีภาพรักชาติและทุกสิ่งที่มีค่าต่อจิตวิญญาณอเมริกันให้มาช่วยเหลือเราด้วยความเร็วที่สุดการเสียสละของผู้พิทักษ์แอลาโมได้สร้างคำขวัญ Remember the Alamo ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับกองทัพเท็กซัสจนได้รับชัยชนะแบบขาดลอยที่ซานฮาซินโตในวันที่ 21 เมษายน ปี 1836 เนื่องจากทหารฝั่งเม็กซิโกไม่มีเวรยามรอบค่ายและกำลังพักผ่อนกองทัพเท็กซัสซุ่มโจมตีโดยใช้ป่าไผ่และหญ้าสูงพรางตัวทหารเท็กซัสจู่โจมพร้อมกับตะโกนคำว่า Remember the Alamo Remember Goliath โดยใช้เวลาเพียง 18 นาทีก็สามารถได้รับชัยชนะวันนี้แอลาโมได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการเสียสละเพื่อเสรีภาพนักท่องเที่ยวนับล้านคนที่มาเยือนซานอันโตนิโอจะมาสักการะสถานที่ที่ผู้กล้าหาญได้ให้ชีวิตเพื่อหลักการที่พวกเขาเชื่อมั่นการต่อสู้ที่แอลาโมแสดงให้เห็นว่าบางครั้งการแพ้ในสนามรบอาจนำไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า 6. ฮิโรชิมาการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาในวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของศตวรรษที่ 20 เป็นการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงครามครั้งแรกในประวัติศาสตร์และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคนิวเคลียร์ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลระเบิด Little Boy ที่ทิ้งจากเครื่องบินเอโนลาเกได้สร้างความเสียหายมหาศาลในพื้นที่กว้าง 13 ตารางกิโลเมตรผู้เสียชีวิตในทันทีมีประมาณ 80,000 คนและอีกหลายหมื่นคนเสียชีวิตจากผลกระทบของกัมมันตภาพรังสีในเวลาต่อมา 3 วันต่อมาระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ถูกทิ้งที่นางาซากิทำให้ญี่ปุ่นยอมแพ้ในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1945 อนุสาวรีย์สันติภาพฮิโรชิมาและโดมเกมบากุที่เหลือตั้งอยู่ท่ามกลางความเสียหายได้กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสันติภาพโลกและการต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์พิพิธภัณฑ์สันติภาพฮิโรชิมาเป็นสถานที่ที่นำเสนอเรื่องราวของเหยื่อและผลกระทบของระเบิดปรมาณูอย่างน่าสะเทือนใจการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาไม่เพียงแต่ยุติสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นและการแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างมหาอำนาจวันนี้ฮิโรชิมาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องสันติภาพโลกและการยุติการใช้อาวุธนิวเคลียร์ย้ำเตือนมนุษยชาติให้จดจำถึงพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวของเทคโนโลยีนิวเคลียร์
7. เส้นทางโฮจิมินห์เส้นทางโฮจิมินห์เป็นเครือข่ายเส้นทางขนส่งที่ซับซ้อนยาวกว่า 16,000 ถึง 20,000 กิโลเมตรทอดตัวผ่านเวียดนามลาวและกัมพูชามีทั้งรูปแบบการเดินเท้าทางน้ำและถนนที่ปูด้วยหินจากแรงงานคนตั้งแต่ปี 1959 ถึง 1975 เส้นทางนี้ได้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ทำให้เวียดนามเหนือสามารถสนับสนุนการต่อสู้ในเวียดนามใต้ได้ความสำคัญของเส้นทางโฮจิมินห์อยู่ที่เป็นความสำเร็จทางโลจิสติกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์การสงครามองค์การความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาได้ยอมรับว่าเส้นทางนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของการวิศวกรรมทหารในศตวรรษที่ 20 แม้ว่าจะถูกทิ้งระเบิดหนักที่สุดในประวัติศาสตร์การสงครามแต่เส้นทางนี้ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่องอุโมงค์จือจีที่เป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางโฮจิมินห์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเฉลียวฉลาดและความทนทานของกองโจรเวียดกงระบบอุโมงค์ใต้ดินนี้ใช้เป็นที่หลบซ่อนคลังอาวุธและฐานในการโจมตีกรุงไส้ง่อนปัจจุบันคือเมืองโฮจิมินห์ซึ่งเกิดขึ้นในช่วง Tet Offensive ในปี 1968 วันนี้เส้นทางโฮจิมินห์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะเหนือความยากลำบากและการเอาชนะเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นสถานที่ต่างๆตามเส้นทางมีอนุสาวรีย์จำนวนมากที่ระลึกถึงผู้เสียสละเส้นทางนี้แสดงให้เห็นว่าในสงครามไม่ใช่แค่อาวุธที่ทันสมัยเท่านั้นที่จะนำไปสู่ชัยชนะแต่ว่ายังขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและยุทธวิธีที่เหมาะสมอีกด้วยสำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ